รายการต่อไปนี้เป็นรายการสำหรับเด็กผลิตขึ้นสำหรับผู้ชมในวัย 6-12 ปี Amarin Tiwi.สวัสดีค่ะ นี่คือรายการแสงเด็กรายการที่เด็กๆได้มาอยู่รวมกันเพื่อเรียนรู้โลกกว้างผ่านการเล่นสนุกๆนะคะอาทิตย์นี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องช้าๆกันบ้างเด็กๆพอจะเดากันออกไหมนะว่าเราจะเรียนกันเรื่องอะไรวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องเต่าค่ะแต่จะเป็นเต่าชนิดใดนั้นต้องตามไปชมค่ะสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราเที่ยวสู่รักพันธุ์เต่าทะเลกันนะครับก็จะมีวงจรชีวิตของเต่าทะเลสาเหตุที่ทำให้เต่าทะเลสูญพันธุ์ในประเทศไทยของเรามีเต่าทะเลชนิดไหนบ้างเดี๋ยวที่นี่เราจะได้รู้กันเลยครับว่าเต่าทะเลแต่ละชนิดมีลักษณะแตกต่างอย่างไรที่สู่รักพันธุ์เต่าทะเลของเรามีเต่าทะเลชนิดไหนกันบ้างเดี๋ยวเข้าด้านในกันเลยดีกว่าครับใครรู้จักเต่าทะเลบ้างพิมเต่าทะเลแตกต่างกับเต่าปกติยังไงต้องถามที่เราฝันนะมันใหญ่กว่าเหรอมันใหญ่แล้วอยู่ในทะเลนีโมดอรี่อยู่ในนั้นนั่นคือนีโมนี่คือดอรี่มันอยู่ข้างหลังก็เห็นทำไมนีโมมีลูกเยอะจังเลยอ่ะไปหาคำตอบที่ถูกต้องมานะหนึ่งเต่าทะเลเนี่ยไซส์ใหญ่ที่สุดใหญ่ได้แค่ไหน1 เมตรขนาดที่สองเต่าเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนที่สุดแล้วอยู่ได้ถึงอายุกี่ขวบห้องเลยนะครับค่ะมาครับหนึ่งนะครับเดี๋ยวใครเคยเห็นเต่าทะเลมาบ้างครับแล้วเต่าบกครับเคยเห็นไหมครับเต่าบกหรือเต่าน้ำจืดส่วนใหญ่เราอาจจะเคยเห็นแต่เต่าบกกับเต่าน้ำจืดนะครับทีนี้เรามาดูครับตัวนี้คือเป็นลักษณะของเต่าทะเลนะครับเราลองมานึกภาพดูระหว่างเต่าทะเลกับเต่าบกครับมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรครับอย่างแรกเลยครับดูที่เท้าทั้ง4ข้างนะครับถ้าเป็นเต่าทะเลนะครับจะมีลักษณะแบนคล้ายๆกับใบพายทั้ง4ข้างนะครับไว้สำหรับว่ายน้ำครับแต่ถ้าเป็นเต่าบกหรือว่าเต่าน้ำจืดนะครับจะมีอุ้งเท้าและเล็บทั้ง4ข้างนะครับแต่เต่าทะเลจะไม่มีนะครับประการที่2ก็คือเต่าทะเลไม่สามารถเก็บส่วนต่างๆไม่ว่าจะเป็นหัวเท้าทั้ง4ข้างเข้าในกระดองได้ครับถ้าเป็นเต่าบกหรือว่าเต่าน้ำจืดเราเอาไม้ไปจิ้มหรือไปแย่ก็จะเก็บส่วนต่างๆเข้าในกระดองแต่เต่าทะเลจะไม่สามารถทำเหมือนกับเต่าบกได้ประการสุดท้ายก็คือเต่าทะเลถือว่าเป็นสัตว์น้ำนะครับไม่ใช่สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำตลอดชีวิตของเต่าทะเลจะอาศัยอยู่ในน้ำทะเลตลอดชีวิตเลยนอกจากเพศเมียเท่านั้นในช่วงฤดูการวางไข่ที่แม่เต่าทะเลจะคลานขึ้นมาบริเวณพื้นทรายเพื่อวางไข่สำหรับเต่าทะเลเพศผู้จะอาศัยอยู่ในน้ำทะเลตลอดชีวิตเลยทีนี้มาตรงนี้ครับสำหรับโดยทั่วโลกครับเราจะพบเต่าทะเลมีเพียงแค่7ชนิดหรือว่า7สายพันธุ์เท่านั้นครับทั่วโลกเลยถ้าเทียบกับเต่าบกหรือว่าเต่าน้ำจืดที่มีมากกว่า200กว่าชนิดครับเต่าทะเลก็ถือว่ามีชนิดหรือว่าสายพันธุ์ค่อนข้างจะน้อยมากครับในประเทศไทยของเราพบเต่าทะเลด้วยกันจำนวน4ชนิดทั้ง4ชนิดสามารถพบได้ในฝั่งทะเลอันดามันแถวจังหวัดภูเก็ตจังหวัดพังงาจังหวัดสตูลสำหรับในฝั่งอ่าวไทยของเราแถวจังหวัดชลบุรีจังหวัดระยองจังหวัดจันทบุรีพบเต่าทะเลที่ขึ้นมาวางไข่ด้วยกันเพียงแค่2ชนิดเท่านั้นก็คือเต่าตะหนุและเต่ากะเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวเรามาที่นี่ครับ
เราจะเจอลูกเต่าตัวจริงๆที่กำลังว่ายน้ำอยู่ในบ่อปลานะครับเป็นสองชนิดก็คือเต่าตะหนุและเต่ากระก่อนอื่นที่เราจะไปดูของจริงเราต้องมาทราบว่าเต่าตะหนุกับเต่ากระมีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรบ้างครับเต่ากระก็จะเป็นตัวนี้นี่ครับเต่ากระตัวนี้เต่ากระนี่คือเต่าตะหนุลองดูนะครับสองตัวนะครับมีลักษณะแตกต่างกันอะไรครับตามครับครับตรงไหนครับตัวนี้สีเหลืองตัวนี้สีเหลืองครับเดี๋ยวเอาที่เด่นชัดเลยครับอย่างแรกเลยคือดูที่บริเวณแผ่นเกล็ดบนหลังกระดองนะครับนี่ครับแผ่นเกล็ดบนหลังกระดองจะเรียงซ้อนทับกันครับถ้าเป็นเต่าตะหนุเกล็ดกระดองจะเรียบนะครับลักษณะขอบจนขอบคล้ายๆกับกระเบื้องปูพื้นบ้านตัวนี้จะคล้ายๆกับกระเบื้องมุงหลังคาบ้านครับเต่ากระครับเต่ากระก็คือปากแหลมเต่าตะหนุปากทู่ๆมนๆนะครับไม่แหลมคมสาเหตุที่ทำไมเต่ากระปากแหลมเพราะว่าเต่ากระจะชอบบริโภคพวกกุ้งหอยปูปลาหรือว่าปะการังบางชนิดที่จำเป็นที่จะต้องมีปากค่อนข้างจะแหลมคมและแข็งแรงสำหรับเต่าตะหนุเต่าตะหนุตัวนี้จะชอบกินหญ้าทะเลเป็นอาหารหลักจึงไม่จำเป็นที่จะต้องมีปากแหลมคมขนาดโตเต็มที่ครับถ้าเป็นเต่าตะหนุมีความยาวของกระดองครับจากหัวถึงท้ายนะครับจะมีความยาวของกระดองประมาณ1 เมตร 50 เซนติเมตรน้ำหนักตัวประมาณ200 กิโลกรัมมีขนาดโตอยู่พอสมควรครับถ้าเป็นเต่ากระเล็กลงมาหน่อยก็คือความยาวของกระดองประมาณ1 เมตร 20 นะครับน้ำหนักตัวประมาณ150 กิโลกรัมพบได้ทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามันนะสองชนิดที่จะพบในประเทศไทยของเราก็คือเต่าย่าและเต่ามะเฟืองเต่าย่าเต่ามะเฟืองเราเป็นตัวจริงให้ชมครับเราจะมีเฉพาะเต่าสตาร์ฟเต่าย่าก็คือตัวนี้ลองดูนะครับตัวนี้เต่าย่าถือว่าเป็นเต่าทะเลที่มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาเต่าทะเลทั้ง7ชนิดเลยถ้าโตเต็มที่หรือว่าโตเต็มวัยนะครับเต่าย่าจะมีความยาวของกระดองเพียงแค่80 เซนติเมตรน้ำหนักตัวประมาณ100 กิโลกรัมพบได้เฉพาะในฝั่งทะเลอันดามันเท่านั้นอีกหนึ่งชนิดที่ยังพบในประเทศไทยของเราก็คือพี่เบิ้มนี่เลยครับเต่ามะเฟืองตัวนี้ครับเต่ามะเฟืองจัดว่าเป็นเต่าทะเลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับในบรรดาเต่าทะเลทั้ง7ชนิดนะครับถ้ามีขนาดโตเต็มที่นะครับจะมีความยาวของกระดองประมาณ2 เมตรถึง 3 เมตรน้ำหนักตัวประมาณ800 กิโลกรัมขึ้นไปครับเต่าย่าจัดเป็นเต่าทะเลชนิดเดียวที่มีกระดองนิ่มหรือว่ากระดองเป็นแผ่นหนังกระดองจะไม่เป็นแผ่นเกล็ดเหมือนกับ3ชนิดที่ผ่านมากระดองจะเป็นแผ่นหนังสีดำคล้ายๆกับหนังวัวนะครับบริเวณลำตัวจะมีสันนูนขึ้นมาจำนวน7 สันคล้ายๆกับตัวมะเฟืองเราจึงเรียกว่าเต่ามะเฟืองนี่ก็คือเต่าทะเลทั้ง4ชนิดในประเทศไทยของเราครับก่อนที่เราจะมาชมตัวจริงด้านในน้องๆมีคำถามไหมครับตัวใหญ่ก็คือเป็นเต่ามะเฟืองแต่ตัวนี้เป็นเต่าจำลองนะครับมันยังไม่ใช่ตัวจริงครับเป็นเต่าจำลองทำไมอันนั้นใหญ่เต่าเฟืองจัดว่าเป็นเต่าทะเลที่มีขนาดใหญ่ที่สุดการสังเกตเพศของเต่าทะเลอย่างเช่นตัวนี้น้องๆคิดว่าเป็นเต่าทะเลเพศผู้หรือเพศเมียครับเมียตัวเมียเต่าทะเลเราคิดว่าตัวไหนครับที่จะจำแนกเพศได้หางเก่งมากเลยครับถูกต้องครับตัวนี้อย่างเช่นตัวนี้ครับหางของเต่าทะเลจะมีขนาดยาวประมาณ56 นิ้วครับเราก็ยังทราบว่าเต่าทะเลตัวนี้เป็นเต่าทะเลเพศผู้เพราะว่าเพศผู้จะมีหางยาวประมาณ 5-6 นิ้วสำหรับเต่าทะเลเพศเมียจะมีหางสั้นถูกต้องครับอายุของเต่าทะเลมนุษย์เรานะครับจะมีอายุประมาณสัก70-80 ปีนะครับแต่เต่าทะเลนะครับเป็นสัตว์ที่มีอายุยืนอายุของเขาโดยเฉลี่ยครับประมาณ130 ปีเป็นอย่างต่ำเต่าทะเลจะมีอายุค่อนข้างจะยืนครับเต่าทะเลที่จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่สมบูรณ์ได้ต้องมีอายุประมาณ25 ปีถึง30 ปีขึ้นไปจึงสามารถที่จะผสมพันธุ์และวางไข่ได้ครับมีคำถามไหมครับหรือถ้าน้องๆมีคำถามในระหว่างการนำชมในตัวอื่นนะครับถ้าน้องๆท่านใดมีคำถามก็สามารถสอบถามได้เลยครับเดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนอื่นต่อไปครับเด็กๆจดหรือฟังกันทันหรือเปล่าคะว่าเต่าทะเลตัวใหญ่ประมาณเท่าไหร่และมีอายุถึงกี่ปีเดี๋ยวเราจะให้เวลาเพื่อนๆไปคิดนะคะแล้วเราจะกลับมาตอบพร้อมๆกับเพื่อนแก๊งแสนเด็ดพร้อมกันค่ะ